สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ถ้ายังไม่แน่ใจว่าจะถูกใจเนื้อหาของเราไหมรอก่อนก็ได้ค่ะสักนาทีที่4แล้วค่อยตัดสินใจกดไลค์ก็ยังไม่สายค่ะไม่ว่ากันเลยวันนี้เราจะมาดูกันในเนื้อหาที่น่าสนใจมากๆจากการแถลงข่าวร่วมกันนะคะระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับอีลอนมัสก์ที่ทำเนียบข่าวค่ะ เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2025 ที่ผ่านมา เราอ้างอิงจากบันทึกการถอดความโดยตรงจากทำเนียบข่าวเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าประเด็นสำคัญที่เขาคุยกันเนี่ยมีอะไรบ้าง โดยเฉพาะเรื่องการปฏิรูปภาครัฐที่ชื่อ DOGE นะคะ ครับเรื่อง Doge นี่เป็นประเด็นใหญ่เลยกลุ่มประสิทธิภาพรัฐหรือ Doge เนี่ยเอ่อนำโดยอีลอนมัสก์ครับเขาอยู่ในตำแหน่งพนักงานรัฐบาลพิเศษเป็นตำแหน่งชั่วคราวนะครับใกล้จะหมดวาระแล้วด้วยอ๋อค่ะตำแหน่งพิเศษ ครับแล้วประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยกย่องมัสก์มากนะครับเรียกว่าเป็นผู้นำธุรกิจและนักนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยบอกว่าทำงานหนักมากเพื่อปฏิรูปภาครัฐ ฟังดูภารกิจยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แล้วเขาทำยังไงคะใช้อัจฉริยะที่มีกรอบความคิดแบบวิศวกรรมมาช่วยตรวจจับเรื่องทุจริตความสิ้นเปลืองอะไรแบบนี้เหรอคะใช่ครับ หลักๆ คือใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ ใช้แนวคิดแบบวิศวกรมาดูว่ามีตรงไหนที่มันรั่วไหล สิ้นเปลืองหรือเป็นระบบเก่าๆ ที่ต้องปรับปรุง เราก็เจอเยอะเลยใช่ไหมคะ อย่างที่เห็นในข่าว อย่างเช่นสัญญา DEI ของกระทรวงศึกษาธิการตั้ง100 กว่าล้านดอลลาร์ครับ มีตัวนั้นแล้วก็มีค่าโรงแรม$59 ล้านให้นิวยอร์กสำหรับชาวต่างชาติ ค่ะ แล้วก็มีทุน DEI ในพม่าอีก45 ล้านใช่ครับ มีหลายรายการเลยที่ฟังแล้วก็แบบแปลกๆนะครับ อย่างโครงการการทำให้หนูข้ามเพศ$8 ล้านอันนี้พีคจริงค่ะ ฟังแล้วอึ้งไปเลยค่ะ ครับ ก็เป็นตัวอย่างที่เขาเจอมา เป้าหมายระยะยาวที่มัสตั้งไว้คือประหยัดให้ได้ถึง$1 ล้านเลยนะครับ1 ล้านล้านโอ้โฮครับ ตัวเลขใหญ่มาก แต่ตอนนี้เอ่อก็ระบุส่วนที่ประหยัดได้แล้วเกิน$160 พันล้านสำหรับปีงบประมาณ68-69คาดว่าจะไปถึง200 พันล้านเร็วๆนี้ครับ แล้วทางคุณมัสก์เขามองว่าอุปสรรคมันคืออะไรคะ หลักๆก็คือปริมาณงานมันเยอะมากครับ ต้องตรวจสอบรายการเยอะแยะไปหมด แล้วก็แน่นอนว่ามีการต่อต้านจากคนที่เสียประโยชน์ เขาบอกว่า Dodge เนี่ยเป็นเหมือนวิถีชีวิตที่ต้องฝังเข้าไปในระบบราชการเลย เพื่อสู้กับสิ่งที่เขาเรียกว่าความชั่วร้ายธรรมดาของระบบราชการนะครับ ความชั่วร้ายธรรมดา ครับ คือเหมือนกับว่าความไม่ใส่ใจการใช้เงินภาษีคนอื่นแบบไม่ค่อยคิดนะครับ จนบางทีดอ g ก็กลายเป็นเหมือนเอ่อตัวร้ายหรือบูกี้แมนที่โดนโทษไปซะทุกเรื่องเวลาจะตัดงบอะไร เข้าใจเลยค่ะ นอกจากเรื่องงบประมาณแล้ว เหมือนจะมีประเด็นเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีตัวเลขดีๆออกมา ใช่ครับ มีการอ้างอิงตัวเลขอย่างรายได้ส่วนบุคคลเพิ่มขึ้นเกินคาดขาดดุลการค้าลดลง ประธานาธิบดีทรัมป์ก็บอกว่าตอนนี้สหรัฐเป็นประเทศที่ร้อนแรงที่สุดในโลกเลย ค่ะ แล้วเรื่องภาษีนำเข้าล่ะคะ เห็นพูดถึงบ่อยครับประธานาธิบดีทรัมป์ยังย้ำว่าสำคัญมากจำเป็นต่อความมั่นคงของชาติ แล้วก็พอใจที่ศาลตัดสินให้คงภาษีไว้ได้ นอกจากนั้นก็มีพูดถึงร่างกฎหมาย Big Beautiful Bill ๆ ชื่ออลังการมากค่ะ มันเกี่ยวกับอะไรคะ เป้าหมายหลักๆ มี 3 อย่างครับ คือตัดลดการขาดดุล ลดภาษีครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ เป็นการขยายของเดิมนะครับ แล้วก็ขยายเพดานหนี้ออกไปอีก 4 ปี ขยายเพดานหนี้อันนี้จำเป็นเหรอคะ ประธานาธิบดีทรัมป์อธิบายว่าจำเป็นครับ เพื่อเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้แม้ว่าจริงๆ เขาอาจจะเห็นด้วยกับอลิซาเบธวอร์เรนนะครับว่าควรยกเลิกเพดานหนี้ไปเลย แต่ร่างนี้คือขยายไปก่อน 4 ปี ค่ะ นอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้ว เรื่องในประเทศอื่นๆ ก็ดูจะเข้มข้นเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการอพยพ ครับ ประเด็นนี้ประธานาธิบดีทรัมป์วิจารณ์รัฐบาลชุดก่อนหนักมากครับ เรื่องการจัดการชายแดน เขาใช้ตัวเลขว่าปล่อยให้คนเข้ามาถึง 21 ล้านคน มีทั้งอาชญากรผู้ป่วยทางจิต แล้วก็บอกว่าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงมีนโยบายแบบนั้นออกมา แล้วก็เน้นว่าต้องส่งคนเหล่านี้กลับประเทศให้เร็วที่สุด ใช่ครับ แล้วในประเด็นนี้อีลอนมัสก์ก็เสริมเข้ามาด้วยมุมมองที่ค่อนข้างแหลมคมนะครับ
เขาบอกว่าข้อบกพร่องทางศีลธรรมพื้นฐานของฝ่ายซ้าย คือความเห็นอกเห็นใจต่ออาชญากร ไม่ใช่ความเห็นอกเห็นใจต่อเหยื่ออือหือแรงเหมือนกันนะคะครับ แล้วทั้งสองคนก็วิจารณ์สิ่งที่เรียกว่าการก้าวล่วงอำนาจตุลาการด้วย มองว่าศาลมีอำนาจมากเกินไป โดยเฉพาะคดีเกี่ยวกับผู้อพยพ ซึ่งมันบ่อนทำลายความเชื่อมั่น แล้วก็อาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญ ยังมีประเด็นยิบย่อยอื่นๆอีกไหมคะ มีครับ มีเรื่องที่ทรัมป์ตั้งคำถามเรื่องการใช้ออโต้เพนหรือเครื่องลงนามอัตโนมัติในสมัยไบเดนว่าคำสั่งต่างๆเนี่ยประธานาธิบดีไบเดนได้เห็นชอบจริงหรือเปล่า อ๋อแล้ค่ะ วก็วิจารณ์เรื่องระบบควบคุมจราจรทางอากาศที่เก่ามาก การใช้จ่ายเงินมหาศาลของฮาร์วาร์ดที่มีข้อกล่าวหาเรื่องต่อต้านชาวยิวด้วย แล้วก็เสนอว่าควรเอาเงินไปสนับสนุนโรงเรียนอาชีวะดีกว่า โอ้โห หลายประเด็นเลยนะคะ แล้วเรื่องต่างประเทศล่ะคะ มีพูดถึงบ้างไหม มีพูดถึงสั้นๆครับสรุปคือการเจรจาหยุดยิงที่กาซาใกล้สำเร็จ มีโอกาสทำดีลนิวเคลียร์กับอิหร่านได้ แต่เงื่อนไขคือห้ามมีอาวุธนิวเคลียร์ ค่ะ แล้วก็มีการพูดถึงการหยุดความขัดแย้งอินเดียปากีสถาน จีนละเมิดข้อตกลงการค้า แล้วก็เรื่องสงครามยูเครนที่ทรัมป์เชื่อว่าถ้าเขายังอยู่สงครามนี้จะไม่เกิด แล้วก็ผิดหวังที่การเจรจาไม่ค่อยคืบหน้าครับ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมกว้างๆนะคะจากการแถลงข่าวร่วมของประธานาธิบดีทรัมป์กับอีลอนมัสก์มีทั้งเรื่องปฏิรูปภาครัฐ การประหยัดงบประมาณมหาศาลไปจนถึงมุมมองต่อนโยบายต่างๆที่ค่อนข้างเข้มข้นทีเดียวค่ะครับสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือการร่วมมือกันระหว่างผู้นำเทคโนโลยีระดับโลกอย่างมัสก์กับภาครัฐเนี่ยนะครับเพื่อมาแก้ปัญหาใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็เป้าหมายประหยัด1 ล้านล้านดอลลาร์นั่นแหละครับว่าในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าติดตามกันยาวๆเลยครับค่ะ แล้วท่านผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นต่างๆที่เราคุยกันไปวันนี้ หรือว่ามีใครกดไลค์ทันในนาทีที่ 4 บ้างไหมคะ ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ